น้องทรี23 Savage สวัสดีครับ สวัสดีครั ส บ วัสดีครับ น้อง สวัส ที ดีพี่บวงสวัสดีครับพี่บิ๊ก ขออนุญาตนะน้องทรีสำหรับคนที่อยู่นอกวงการเกมอาจจะไม่รู้จักแนะนำตัวคร่าวๆสั้น ชื่อทีครับชื่อหนึ่งอราธิมานนท์เป็นนักแข่งเกม Dota 2 ครับเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต เอ้ยแล้ว อายุ ที่ 2324แล้วครับ24 24แล้วนะ ๆหวานเจี๊ยบเลย แล้วตะกี้ที่พี่บอกว่าได้เงินเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในบรรดานักกีฬาอีสปอร์ตนี่ถูกไหมหรือว่า พี่จับอันดับหนึ่ง อ๋อ ผมที่ แจ๊บ 2 อันดับหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวนะ อืม แล้วความเก่งกาจมันวัดกันที่รายได้เหรอหรือมันวัดที่แรงค์หรือมันวัดที่อะไรในโลกของ .a เนี่ยเขานับถือกันยังไงฮะ คนที่ได้แชมป์ครับต่อให้ได้เงินน้อยกว่าคนที่เคยเป็นแชมป์ TI หรืออะไรอย่างงี้นับคนที่ได้แชมป์โลกครับคือสิ่งที่สูงที่สุด ของน้องทรีนี่ถือว่าอยู่ในแรงค์ไหนถ้าเกิดว่าเป็นของเมืองไทยนะเอาเฉพาะไทยแลนด์กัน เคียงคู่กับพี่แจ๊บครับถ้าในโลกตอนนี้น่าจะหล่นมาประมาณ B ครับถ้าระดับโลกตอนนี้ ประมาณ B คืออะไรฮะไม่เข้าใจสเกลนี้ SAB ครับ JS ก็คือเก่งเป็นผู้เล่นที่ เก่ เก่ ง งที่สุดอะไรเงี้ย ตอนนี้ แล้วก็ ได้เหลือ มี B ครับ TB ทำไมอ่ะ ใช่ มันมีแบบว่าล่วงหล่นแล้วมันเริ่มแก่หรือว่ายังไง ตามผลงานปัจจุบันครับเพราะว่าปกติได้ไปแข่งแทบทุกทัวร์นาเมนต์แต่ว่าช่วงนี้ดรอปลงมาครับ ตอนนี้เนี่ยช่องบิ๊กบวงเนี่ยใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะใต้ description ตอนนี้เรามีไลฟ์เพิ่มช่องทางเป็นการลองแพลตฟอร์มใหม่แพลตฟอร์มคิก สำหรับหลายคนที่อาจจะไม่ทราบเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มต่างประเทศที่มาได้ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วผมจำไม่ผิดหรือประมาณ4ปี2022ได้มั้งถ้าผมอ่านข่าวคร่าวๆใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมประมาณนี้3-4 ปีแล้ว น่า ก็ จะประมาณนั้น ตอนนี้มาแรงแล้วก็หลายๆคนก็ลองไปแพลตฟอร์มนี้ดูซึ่งเราก็เพิ่งมีนะฮะใต้ description นี้มีลิงก์บิ๊กบวงช่องคลิกใครอยากจะสนใจกดไปดูได้ไป follow เราได้แล้วก็อันนี้เนี่ยน้องทรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์เพราะว่านอกจากแข่งเกมเป็นงานแล้วก็เป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมอยู่บ้านด้วยเอนเตอร์เทนคนได้ด้วย ใช่ครับ แล้วเป็นคนแรกๆหรือเปล่าที่ คนแรกเลยพี่ที่สตรีมในคิก กระแสมันเริ่มมาแล้วเพราะว่าพี่บวงหรือว่าหลายๆคนในวงการเกมเนี่ยเริ่มมีมัลติแพลตฟอร์มแล้วเพราะสาเหตุใดทำไมคุณถึงแบบว่าเริ่มเร็วก่อนคนอื่นเลยมันยังไงฮะ ผมรู้จักกับโปรเพลเยอร์ฟิลิปปินส์ครับที่ชื่อคุเป็นเหมือนนักแข่งแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นสตรีมเมอร์เขาก็ชวนผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับตอนที่ทุกคนเนี่ยในไทยยังสตรีมทวิชก็เลยได้สตรีมก่อนคนเดียว เมื่อไหร่ฮะ มิถุนาปีที่แล้วประมาณนะครับ โอ้แสดงว่าจริงๆก็สตรีมในคิกมาปีกว่าแล้วปะ ใช่ครับปีกว่า ก่อนหน้านี้เป็นอยู่บ้านไหนฮะ ก็อยู่ทวิชครับแต่ว่าหลังๆทวิชมันปรับเรทรายได้ในการโฆษณาอะไรอย่างงี้ก็เลยลองไปสตรีมที่อื่นดูเลย ไอตอนที่ย้ายจากทวิตมาคิกเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรบ้างไหมอย่างเช่น ช่วงตอนที่ไลฟ์อยู่ทวิตคนดูประมาณเท่าไหร่มาเริ่มที่คิกคนดูเริ่มที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้คนดูอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เริ่มมาครับตอนสตรีมในทวิตเมื่อก่อนคนดู1,500 บวกครับแบบถึง1,500 2,000 3,000 2,000เลยแต่พอมาในคลิกตอนแรกๆเหลือประมาณ100-200ครับ เฮ้ย แต่ว่าทำมาจนตอนนี้ประมาณ average ประมาณ 1,000 แล้วครับประมาณ 1,800 ถึง 1,000 ครับเริ่มกลับมายืนได้ แล้วเราปั้นจำนวนคนดูยังไงอ่ะคือแบบว่าเรามีให้คนแบบว่าไปตัดคลิปลง YouTube อะไรด้วยไหมหรือว่าเราก็เน้นสตรีมไปเรื่อยๆมีประกาศในช่องทางอื่นไหมว่าเอ้ยเรามาสตรีมในคลิกแล้วนะ ประกาศในเฟซครับตอนหลังๆที่มันเพิ่มเพราะว่าคนอื่นมาแล้วพอคนอื่นมาเขาก็มาดูผมเหมือนเดิมเลยช่องอื่นช่องพี่น็อกติดไฟเอ็มบางคนก็อาจจะดูผมก็ได้มาครับไม่รู้มันมาเพิ่มตอนที่คนย้ายมาครับก่อนที่จะมีการย้ายก็ประมาณ400-500แล้วเป็นไงฮะใช้มาปีกว่ามีปัญหาอะไรไหมเทียบกับแพลตฟอร์มอื่น ไม่มีนะครับดีมากครับแล้วแบบเงินก็ส่งเร็วค่าดูค่าพาร์ทเนอร์ครับ เรียกว่า ก็เร็ว ใช้คำว่าเงินดีเป็นคำที่อธิบายได้ครบจบไหม ตอนแรกครับผมเป็นนักแข่งครับมันก็ไม่ค่อยว่างสตรีมสมมติปกติเราแข่งแล้วซ้อมแล้วอะไรอย่างนี้มันก็เหนื่อยใช่ไหมครับถ้าต้องมาทำต่อแต่พอผลตอบแทนมันคุ้มค่ากับความเหนื่อยก็เลยโอเคครับ ก็เลยสตรีมรัวๆไป ใช่ครับแล้วก็ว่างๆไม่มีอะไรทำอารมณ์แบบถ้าเป็นนักแข่งก็แค่ต้องรอซ้อมแล้วก็รอแข่งนะครับที่เหลือมันก็เป็นเวลาว่างผมก็เลยเอาเวลาว่างนั้นมา อันนี้ หาราย เขา ได้เสริม คล้ายๆ Twitch ไหมอะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้ Twitch มาก่อนแล้วTwitch มันมีเรื่องของการเก็บคลิปด้วยใช่ไหมว่ามันจะให้คลิปไลฟ์เนี่ยย้อนหลังได้ไม่เกินกี่เดือนไหมพี่บวง Twitch อะ เหมือนจะมีอยู่นะ ของคิกมีไหมฮะ การเก็บคลิปย้อนหลังอะไรเงี้ย เออ สมมติ คลิป ว่ามีคนแบบตัดคลิปไฮไลท์ในช่องเราเอาไว้อะไอคลิปนั้นมันจะอยู่นานไหมอันนี้เราพอรู้ อัน เรื่ นี้ อง ไม่ ระ รู้ ยะ เล เวย ค ลา รับ ไหม ไม่ค่อยมีใคร อ๋อ ตัดคลิปผมเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะดูผมเล่นครับ คือผมว่าหลักๆที่คนอาจจะไปทางน้องทรีเยอะเพราะว่าน้องตัดช่องทางการไลฟ์ที่อื่นด้วยคือเราเรียกว่าเราไปซิงเกิลแพลตฟอร์มเลยไปคลิกเลยเต็มตัวถ้าดูที่อื่นก็หาดูไม่ได้ มันก็เลยต้องไปทางนู้นหมดก็เป็นหนึ่งใน strategy ในการบูสต์คนได้พอสมควรนะผมว่า ใช่ครับ แล้วที่คนเขามีพูดคุยกันเล็กน้อยน่ากังวลไหมครับกับที่ว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่มีเว็บไซต์คาสิโนอะไรเงี้ยมีเกี่ยวกับการพนันจะมีปัญหากับเรื่องส่วนบุคคลไหมอะไรยังไง อันนี้ผมพูดได้ไม่ได้ประเด็นนี้เนี่ยหรือว่าเซนซิทีฟไป
ไม่รู้เหมือนกัน มัน แต่ผมไม่คิดอะไรครับผมไม่ได้เล่น ผมไม่เคยสนับสนุนการพนันอยู่แล้ว พูดอยู่ตลอดเราแค่ไม่ได้ยุ่งเอาผิดไม่ได้ถ้าผมไม่ได้ยุ่ง แล้วมันเคยมีคนมาดราม่าไหม ไม่เคยครับช่องผมส่วนใหญ่จะแบบค่อนข้างชายแท้ครับ ผมจะ เป็นช่องแบบท็อกซิก แล้วเราต้องการจะสื่ออะไรตอนนี้ ไม่ค่อยมีใครมา ตั้งคำถาม ดราม่าเท่าไหร่ครับประมาณนั้น อ่า ใช่ อ่า แล้วพี่บวงคิดว่าประเด็นนี้มันมีเรื่อง น่ากังวลไหมในอนาคตแพลตฟอร์มแบบนี้มีทำเรื่องบางเรื่องที่บางประเทศอาจจะถูกบางประเทศอาจจะผิดเนี่ยเชื่อเรื่องทางกฎหมายหรือว่าอะไรยังไงเราต้องคอนเซิร์นเรื่องนี้ไหมสำหรับคนที่เขาอาจจะเริ่มเล็งๆแล้วว่าให้โดดไปคลิกหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะไม่ทราบเพราะผมก็ไม่ทราบเรื่องเห็นมีแต่คนพูดเรื่องนี้เวลาบอกว่าทำไมพี่กระโดดไปคลิกเรื่องนี้ล่ะเป็นอะไรยังไงพี่บวงมีความเห็นไหมเรื่องนี้ผมว่ามันก็ต้องระวังนะคือต้องบอกตามตรงว่าณปัจจุบันน่ะเท่าที่ผมไปคุยกับคนที่เขาเป็นตัวกลางระหว่างสตรีมเมอร์กับแพลตฟอร์มอ่ะเหมือนเขาก็บอกว่าปีนี้คือทางแพลตฟอร์มคิกอ่ะยังไม่มีแผนที่จะโฆษณาในไทยก็คือถ้าเป็นคนดูในไทยเข้ามาดูในคิกอ่ะมันจะยังไม่เห็นโฆษณาแต่ว่าถ้าต่างประเทศอ่ะอาจจะเห็นแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์นะใครเข้ามาดูก็ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูเรื่องกฎหมายของแต่ละประเทศอยู่แล้วเขารู้ว่าในไทยไอ้เรื่องการพนันนี่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วเขาก็น่าจะเน้นโฆษณาเป็นอย่างอื่นมากกว่าอะไรแบบเนี้ยก็ถ้าเกิดว่าระบบมันจัดการมาดีมันก็ไม่น่าจะมีปัญหากับเราก็คือต่อให้แพลตฟอร์มมันมีพาร์ทนั้นนะแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเราไงเพราะว่าเขาก็มีIRL อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเป็นหลากหลายช่องทางอ่ะมันก็เป็นเหมือนแพลตฟอร์มปกติอ่ะแต่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะพี่บวงหวังว่าอย่างนั้นผมก็หวังว่าอย่างไรครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่บวงรู้จักน้องทีเป็นการส่วนตัวไหมฮะเราก็เคยเจอกันครั้ง2 ครั้งนะเคยไปกินข้าวด้วยกันใช่ไหมพี่สินชวนจำได้ผม15-16อะพี่เด็กมากเลยมึงเคยเจอน้องตอน15-16เหรอใช่ว่าจริงๆน้องทีเด็กเลยครับเริ่มแข่งตอนเด็กๆเลยป่ะใช่ป่ะถ้าพี่จำไม่ผิดใช่ครับพี่บวงเจอผมก่อนผมจะตอนผมยังอยู่ทีมไทยอยู่เลยพี่ยังหัวเกียนอยู่เลยตอนนั้นแบบจำได้เลยครับว่าไปที่แถวไปกินอาหารอินเดียป่ะใช่ไหมไม่มีก่อนหน้านั้นพี่ไอ้ที่เป็นร้านเหล้าอะไรสักอย่างครับบาร์หรือสักอย่างที่พี่สินชวนไปแล้วเด็ก15-16กินเหล้าได้เหรอไม่เลยผมไม่ได้กินครับไปพี่เขากินกันนะเราก็ไปนั่งพูดคุยแนะนำตัวในฐานะของเป็นม้ามืดเพิ่งเริ่มมีชื่อเสียงว่าไอเด็กเปรตคนนี้แม่งมือวายสัตว์หมาอะไรประมาณนี้เหรอไม่ตอนนั้นเหมือนผมเป็นสนิทกับพี่แทนนี่เพื่อนพี่บวงเพราะพี่แทนนี่เมื่อก่อนเล่นดอทพี่แทนนี่ก็ผมก็เลยสนิทกับพี่แทนนี่ช่วงนั้นใช่แล้วเป็นแก๊งคอเย็นอย่างวะพี่น่าจะเป็นแล้วเหรอมันเหมือนมันเริ่มสนิทกันอะมันยังไม่ได้มีชื่อแก๊งหรอกแต่เริ่มสนิทกันอะไรเงี้ยคนที่แบบเล่นดอทสตรีมดอทมันก็เหมือนชวนกันไปอะแต่ละคนมันน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่ารู้จักหน้าตาเคยเห็นบนโลกออนไลน์ว่าโอเคคนนี้หน้าตานี้ชื่อนี้อะไรเงี้ยสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับผู้ชมตอนนี้ก็คือหลายคนอาจจะไม่ทราบเข้าใจโลกดอทเลยแต่ผมอยากจะให้พี่บวงเปรียบเทียบให้เข้าใจว่าน้อง323 Savage เนี่ยความเก่งเขามาระดับไหนให้มันเห็นภาพจากคนที่ไม่ได้อยู่โลกนี้ว่าเนี่ยโพสิชันของน้องเขามันต้องอธิบายยังไงฮะความเก่งระดับนี้พี่บวงเคยปะทะมือกับน้องไหมน้องเคยเล่นกับพี่แทนนี่อยู่แล้วไม่เคยเล่นหรอกเพราะว่าผมแบบระดับไม่ถึงไงเฮ้ยมันเวลา .A มันเล่นแรงอ่ะมันหาห้องมันก็ใช้ MMR ป่ะน้องที MMR เท่าไหร่ตอนนี้คือพอมันปรับมาใหม่มันมีระบบใหม่ครับมันน้อยลงมาแล้วครับ8,700แต่เมื่อก่อนประมาณ10,000ไอตอนระบบเก่าตอนที่พี่บวกยังเล่นน่าจะเป็นที่คนเป็น10,000ป่ะพี่16,000 15,000ประมาณนั้นพี่บวกประมาณ 6,000ป่ะพี่ 5,000ใช่ประมาณ 5-6,000เองคือมันแบบว่าต่างกัน3 เท่าอ่ะมันไม่มีโอกาสได้เจอกันหรอกเดี๋ยว MMR คืออะไรแล้วแม็กมันมีไหมให้คนข้างบ้านเข้าใจเผื่อเขาไม่เข้าใจครับเป็นเหมือน matchmaking rating ครับอารมณ์เหมือนดูว่าใครแต้มสูงสุดอะไรเงี้ยครับเล่นเกมมันก็จะชนะก็จะเพิ่ม30แพ้ก็จะลบ30เราก็จะบวกลบไปเรื่อยๆจนเท่าไหร่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันจะเริ่มประมาณ0-6,000เดียวครับบางคนอาจจะเริ่มมาแบบ100-200ก็มีก็คือคล้ายๆกับระบบกีฬาชนะแพ้มีเก็บสกอร์ไปเรื่อยๆแล้วเป็นระบบใหญ่ก็คือมีตัวเลขที่วัดได้ชัดเจนว่า ID นี้ผ่านการแพ้ผ่านการชนะมามากน้อยแค่ไหนประมาณนี้ตรงนี้เรียกว่าถ้าจะให้สรุปสั้นๆคือมันเป็นตัวเลขที่บอกฝีมือแหละว่าคนนั้นน่ะอยู่ในระดับไหนประมาณนั้นซึ่งทีเคย MMR เยอะสุดในโลกไหมเคยครับตอน 12K ตอน 12,000 กับตอน 13,000ครับเป็นคนแรกบนโลกที่ถึง 12,000 กับ 13,000ใช่ตอนเด็กๆก็คือเมื่อก่อนตอนนั้นอายุเท่าไหร่มึงทำอะไรวันๆมึงกินข้าวเนี่ยไอ้เชี่ยอาจจะ18-19ครับตอนนั้นแล้วเราเริ่มเล่น .A ตอนไหนเริ่มจริงๆเลยถ้า .1 เล่นตอน7 ขวบแต่ถ้า .2 เริ่มตอน13ครับตอนม.2 แล้วเป็นโปรตอนม.5 3 ปีคือเล่นแค่3 ปีเป็นโปรเพลเยอร์ใช่3-4 ปีมาถึง 12,000 มันเป็นตัวเลขที่ไม่ก่อน 12,000 ไอตอนที่บอกเป็นโปรคือแบบเป็นนักแข่งแบบออกจากโรงเรียนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอน 13,000 มันประมาณ5 ปีหลังจากนั้นครับคือตอนที่เราอยู่ม.5 เราตัดสินใจว่าเราจะไปเป็นนักแข่งเล่นเกมเลยเราไม่เรียนต่อลาออกจากโรงเรียนไม่เรียนต่อม.ปลายแต่ว่า2 ปีตอนนั้นเนี่ยเราตัดสินใจยังไงคือแบบว่า
ตัวเราเองคิดยังไงแล้วทางบ้านสนับสนุนไหมก็ไม่มีใครสนับสนุนนะครับเพราะมันดูแบบว่าไม่มีใครทำแล้วก็บ้าๆบอๆแต่ว่าแบบคือจริงๆตอนนั้นคือทุกคนไม่มีใครเห็นด้วยผมครับมีแค่ผมคนเดียวแต่ผมก็เป็นคนแบบอินดี้ครับอารมณ์แบบว่าไม่ได้แคร์ว่าใครคิดอะไรตั้งแต่คือหลายๆการกระทำในอดีตที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันก็เป็นเพราะว่าไม่ได้แคร์ว่าใครคิดอะไรครับแค่ทำตามความต้องการของตัวเองก็เลยอาจจะเป็นเรื่องดีในตอนนั้นครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตไม่แคร์ใครอยู่แล้วตั้งแต่แรกครูที่โรงเรียนก็เลยแนะนำว่าอย่างน้อยถ้าจะออกก็ไปสอบเทียบครับผมก็เลยไปสอบเทียบผ่านทีเดียวแบบไม่อ่านหนังสือเลยสอบเทียบนี่คือถือว่ามีวุฒิม.6 ถ้าอยากจะไปเรียนต่อมหาลัยก็ใช้ได้ใช่โอ้ก็คืออาจารย์เขายังแนะนำดีนะว่าอย่างน้อยๆแบบเผื่ออะไรไว้หน่อยใช่ครับแล้วตอนนั้นน่ะอะไรมันทำให้เรามั่นใจมากว่าเฮ้ยเราเป็นโปรเพลเยอร์ได้แล้วคือ MMR เราถึงแล้วเวลาเราเล่นแรงกับพวกโปรเพลเยอร์เราก็รู้สึกว่าเราสู้เขาได้แบบนี้เหรอหรือว่ามันคืออะไรที่ทำให้เรามีความมั่นใจสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจอย่างนั้นแบบ100%เลยคือผมดันไปชนะทัวร์นาเมนต์ในไทยของ Honda ครับ Honda เขาจัดให้ไปดู TI อะ TI คือชิงแชมป์โลกของ Dota 2 ครับแล้วมันเป็น TI 8ครับแล้วเงินรางวัลตอนนั้นมันเยอะมากเป็นพันล้านเลยแต่ผมไม่ได้แคร์เรื่องเงินหรอกครับผมแค่รู้สึกว่าพอผมได้ไปดูที่สนามจริงๆอะแล้วรู้สึกว่าอยากไปแข่งตรงนั้นเหมือนกันแบบรู้เลยว่าทางนี้คือทางของเราตอนนั้นครับใช่ขนาดเป็นแค่คนดูครับตอนนั้นคือเรียกว่ามันมาจากความรู้สึกเลยเราไม่ได้รู้เลยว่าฝีมือเราอยู่ตรงไหนแต่ว่าอยากไปแล้วเราก็จะแบบไปสุดแบบนั้นน่ะคือตอนแรกเก่งไม่เท่าแน่ๆครับแต่ว่าความรู้สึกรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ชีวิตต้องการครับอยากไปเล่นอยู่ในตู้ปลาตรงกลางอย่างนั้นนะครับเชี่ยโคตรเจ๋งนะความรู้สึกเนี่ยเราจำได้ไหมว่า MMA เท่าไหร่ตอนนั้นประมาณ7-8 พันครับ7,000-8,000โอ้เด็กม.5 พี่บวงนึกภาพว่าม.5 MMR 8,000 ก็คือเป็น MMR ที่คนทั่วไปอย่างเราไม่มีวันไปถึงได้เหรอพี่บวงเราต้องพูดอย่างนี้ได้ไหมหรือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าเกิดว่าจะพยายามคือพูดตามตรงมันไม่ใช่ว่า MMR 7,000 8,000น่ะมันเยอะหรือมันน้อยนะแต่มันคือระยะเวลาตั้งแต่เริ่มเล่นไปจนถึง MMR ประมาณ 7-8,000 เพราะว่าเราเริ่มตอนม.2 ใช่ไหมแล้วม.5 เนี่ย MMR 7-8,000 คือเราใช้เวลาในการเรียนรู้เกมก่อนที่จะไปเล่นแรงประมาณกี่เดือนหรือกี่ปีเราพอจำได้ไหมตั้งแต่เริ่มเล่นเลยคือผมมาจำได้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่า.1เป็นยังไงพี่ชายผมตอนนั้นน้ำท่วมครับแล้วแบบไปอยู่ภาคใต้ครับแล้วมันก็มีร้านเกมแล้วร้านเกมสมัยนั้นเกมมันไม่ค่อยเยอะครับมันก็มีแค่แร็กล็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เล่นแร็กก็เลยแบบเล่น.1วาร์คราฟครับก็เลยจำได้เราชอบเล่นนี่หว่าตอนเด็กๆแล้วพอเหมือนตอน.2ตอนนั้นนะครับไม่กี่ปีเองครับ TI 3 TI 4เกมเพิ่งเปิดประมาณ3 ปีก็เลยแบบน่าสนใจว่ะก็เลยเล่นครับแต่ตอนแรกผมเล่นฮอนแต่เล่นฮอนแล้วมันชอบโดนด่าว่าแบบเสียงผมเหมือนเด็กผู้หญิงอะไรครับก็เลยเลิกทำร้ายอีโก้เรานะใช่มันด่าไอ้เด็กตุ๊ดอะไรอย่างนั้นมันด่าผมอย่างนั้นก็เลยแบบย้ายเกมแม่งเปลี่ยนเกมใช่เชี่ยเจ็บปวดนะเชี่ยเฮ้ยแบบ7-8 พันพอตอนที่เราเริ่มเล่นมาสักพักเนี่ยเราเริ่มไปแข่งแล้วหรอหรือเริ่มมีทีมหรือว่ายังไงหรือว่าจุดเปลี่ยนก็แค่ว่าได้มีโอกาสไปดูไองานของ Honda แล้วก็เกิดเป็นประกายฝันว่ากลับมาบ้านนะกูว่ากูน่าจะเอาไหวเพราะว่าปกติแล้วว่าไงกูตบพี่เละตบคนแต่เพื่อนเละเทะไปหมดนี่นะคนที่มันเป็นเบอร์ 1เนี่ยผมเคยคุยเรื่องนี้กับคนดูไปแล้วฮะทรีคือพี่บวงเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆคนที่เก่ง .A ที่สุดในรุ่นผมมันมีฟีลประมาณว่าแบบไอ้ชี้นี่นะแม่งไปอยู่ไหนแม่งแบบโกงอ่ะมันมีตรงไหนใครได้แม่งไปเป็นทีมนั้นก็ไม่อยากจะเล่นต่อแล้วอะระดับน้องทีเนี่ยสภาวะตอนเล่นเกมกับเพื่อนตอนนั้นมันเป็นยังไงวะไอ้ยี่เล่นกับเพื่อนข้างๆห้องแบบโง่ๆก็อารมณ์เหมือนพี่บวกเลยครับผมจำเหตุการณ์หนึ่งได้ครับตอนนั้นมีจัดแข่งดอทในโรงเรียนครับเป็นของโครงการเกี่ยวกับสมาคมคอมพิวเตอร์ครับแล้วผมก็แข่งจนถึงรอบชิงใช่ไหมแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งแม่งเตะปักแล้วแบบไฟดับแล้วก็บอกแล้วกูไม่เล่นแล้วผมก็เล่น4-5แล้วก็ชนะก็เลยได้แชมป์ได้500 บาทครับแต่ว่าแม่งยังไม่โอนเงินรางวัลไปเลยตั้งแต่บอกว่าได้500แต่ว่ายังไม่ได้เลยครับอ้าวทำไมโรงเรียนโกงเหรอหรือว่าไงนี่มันใครมันไม่จ่ายตังค์อ่ะไม่รู้ครับจำไม่ได้ไม่แล้วคนที่เตะปักนี่คือฝั่งเราหรือฝั่งเขาหรือฝั่งไหนฝั่งผมครับเพื่อนผมนี่แหละอารมณ์แบบเตะปักแล้วแบบคอมเมื่อก่อนครับมันบูตนานกว่าจะเปิดประมาณ2-3-4 นาทีมันบอกงั้นกูไม่เล่นแล้วกูนอนละไปแข่งทัวร์นาเมนต์โรงเรียนนี่แหละแต่อีกฝั่งเป็นเต่าเอ็กครับไอ้นักแข่ง ROV เป็นเพื่อนผมคืออีกฝั่งก็ตึงเหมือนกันแต่เราก็ชนะได้อารมณ์เหมือนก็สู้กัน1-1อะครับถ้าพูดตามผมก็เต่าคือพอที่เหลือแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้นะคือในโรงเรียนมันจะมีแบบคนเก่งอยู่ประมาณคน2 คนน่ะแล้วเพื่อนๆก็จะต้องบอกว่ามึงอยู่คนละทีมนะแล้วมึงก็เลือกทีมมาใช่ไหมแยกกันแล้วก็จะเป็นแบบหัวหน้าทีม2 คนสู้กันคนอื่นก็เหมือนแบบเป็นลูกล้ออะไรเงี้ยใช่อย่างนั้นเลยครับคือความรู้สึกนี้ผมไม่เข้าใจผมเล่นเกมเนี่ยมันก็จะประมาณว่าเราก็เล่นเหมือนเพื่อนๆอ่ะแล้วก็เล่นแบบพอๆกันอ่ะผัดกันตายผัดกันแพ้ชนะ50-50
อะไรเงี้ยสนุกสนานแต่ว่าการที่เป็นคนที่เล่นแล้วแบบว่ามึงแบกคนเดียวทั้งทีมมีมึงคนเดียวอีก5 คนแม่งวิ่งเพ่นหนีตลอดเงี้ยยังไงเราเสพความรู้สึกนี้จนตอนที่เราไปยืนอยู่ในงานเรารู้สึกว่ากูไปนั่งตรงนี้ได้แน่นอนไอ้ชิ้นที่ยังไงก็โดนกูเงี้ยมันเป็นความรู้สึกเนี่ยไม่คิดว่ามันโดนหรอกครับเพราะตอนนั้นมันเก่งกันจริงๆคือดอทนะครับเป็นเกมที่นักกีฬาแข่งนานแล้วเราก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้คนนี้มันแชมป์มาบ่อยหรืออะไรอย่างงี้มาบ่อยก็ไม่คิดว่าจะไหวกับมันหรอกครับแต่แค่รู้สึกว่าอย่างน้อยชีวิตนี้ขอไปยืนอยู่ตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยครับอยากไปได้รับความรู้สึกนั้นใช่อยากได้ออร่ากันบ้างพอความอยากมาละวิธีการทำไงพอเราตัดสินใจว่าเราจะเลิกเล่นเกมจะไปเป็นโปรเพลเยอร์โอ้โหลาออกจากโรงเรียนก่อนนะหรือยังไงขั้นตอนลาออกมันมากันไหมหรือต้องแข่งชนะก่อนเอาเงินมาพรูฟพ่อแม่ก่อนไหมหรือว่าลาออกโรงเรียนมันมาก่อนเลยมันยังไงฮะหลังจากนี้ตอนแรกครับแม่ผมก็ไม่ได้สนับสนุนมากเท่าไหร่แต่มันมีทัวร์นาเมนต์นึงครับผมไปแข่งแล้วก็แพ้แล้วได้เงินมาประมาณ 3,000 บาทครับพอได้เงินแพ้แล้วเท่านั้นแหละครับแม่ก็เหมือนซัพพอร์ตขึ้นเพราะว่าตอนแรกแม่ก็ไม่เข้าใจว่ามันได้อะไรคือมันได้เงินโอเคพอมันได้เงินแม่ก็เริ่มซื้อเก้าอี้เกมมิ่งเริ่มซื้ออะไรซัพพอร์ตอะไรนี้มาเรื่อยๆครับจนมาถึงไอตอนที่บอกว่าผมออกครับเป็นม.5 เทอม 1ผมมาบินแล้วหยุดเรียนไปประมาณ7 วันครับบินไปแคนาดาตอนนั้นแล้วพอกลับมาผมก็ไม่ไปโรงเรียนอีกเลยอารมณ์แบบว่า จำได้ว่าจริงๆตื่นเช้าปกติมันต้องไปโรงเรียนใช่ไหมครับแต่ผมไม่ตื่นแล้วผมก็นั่งตามนอนไม่ไปตื่นมาเล่นเกมเลยแล้วก็แบบคือไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ผมยอมเหมือนกันตอนนั้นผมก็ลืมไปแล้วนะแต่ว่าแค่ไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วครับไม่ได้ไปลาออกเลยนะตอนนั้นนะคืออันเนี้ยสงสัยอยากจะถามเท้าความนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นบ้านพี่อ่ะสมมุติว่าตอนช่วงประมาณสักม.4 ม.5 พี่ตื่นขึ้นมาแล้วพี่บอกพ่อพี่ว่าไม่ไปโรงเรียนแล้วนะพ่อพี่ก็จะแบบว่าไม่คุยของเรามึงจะไปไหมมึงไม่ไปกูก็ตบมึงเลยแบบเนี้ยมันคือพี่โตมาในยุคนั้นพ่อแม่เราเลี้ยงมายังไงคือพ่อผมมาชิวๆแหละเลยอย่างนั้นครับส่วนใหญ่พ่อผมทำงานเยอะแล้วก็มีพี่ชาย2 คนแต่พี่ชายผมตอนนั้นก็อยู่ในวัยห่างกับผม6 ปี7 ปีพี่ชายผมก็แบบเพิ่งเรียนจบคนนึงก็กำลังเรียนอยู่เขาก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเท่าไหร่ก็เหลือแค่แม่ครับพ่อกับแม่ก็ทำงานเช้าก็ลมแบบว่าอ๋อจำได้แล้วถ้าผมเกิน8 โมงเมื่อไหร่อ่ะหรือเกิน7 โมงครึ่งเมื่อไหร่แม่ผมไม่อยู่แล้วผมจะอยู่แค่กับยายพอทุกคนต้องไปเรียนคนต้องไปทำงานแล้วยายก็แบบชิวๆเหมือนกันก็เลยพ่อกับยายชิวมีแค่แม่ที่แบบกลับมาแล้วผมต้องรีบ acting ว่าแบบทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับทำเป็นไม่เล่นเกมเวลาแม่กลับมาอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ส่วนใหญ่พวกเด็กเล่นเกมเก่งก็จะมีความแบบเด็กเปรตอย่างนี้ซ่อนอยู่ก็แบบความขี้เกียจความอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดาใช่แล้วกลับมาคำถามผมว่าความอยากมันแอพพลายไปยังไงนะตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรที่ตัวเองไม่อยากทำอยู่แล้วนะเด็กคือสมมติถ้าต้องเรียนอะไรที่ไม่อยากทำก็ไม่เรียนวิชานั้นครับก็เรียนแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียววิชาอื่นก็เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยแล้วพอเหมือนรู้ว่าชอบอะไรแล้วครับผมก็คิดแค่สิ่งนั้นสิ่งเดียวเราจะทำยังไงให้ได้ไม่ไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็ผมพูดกับแม่ครับว่าแบบไม่ต้องบ่นแม่เดี๋ยวไปสอบ GED แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วหลังจากเนี้ยอารมณ์แบบก็ขอทำตามใจตัวเองครับแบบไม่ต้องยุ่งกับผมมากเดี๋ยวขอทำให้ดูพูดประมาณว่าผมไม่ได้จะเหลวไหลผมไม่ได้จะไม่ทำอะไรเลยผมมีเป้าหมายของผมพูดประมาณนี้ใช่ไหมบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมจะเป็นยังไงอะไรยากไหมเจรจาอยู่นานไหมผมว่าคุณแม่ก็น่าจะพยายามจะเกลี้ยกล่อมเราอยู่นานพอสมควรอันนี้เราย่อมาสั้นๆมากเลยอธิบายหน่อยว่ามันเป็นไทม์ไลน์นานไหมหรือว่าดราม่าไม่มีร้องไห้มีทะเลาะขึ้นเสียงอะไรเงี้ยไหมมันยังไงโอ้ยตอนนั้นคือบ่อยมากครับน่าจะเป็นเดือน2 เดือนเลยครับที่แบบแม่ก็เป็นห่วงก็โทรไปหาเพื่อนโทรไปหาเพื่อนที่โรงเรียนอะไรนี้ก็ช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้แบบแม่โทรหาพี่ชายเพื่อนครูทุกอย่างแบบก็ให้โน้มน้าวให้ผมกลับมาอะไรอย่างนี้แต่ผมก็แบบแน่วแน่แล้วพอเวลาผมได้สมมติมันจะมีอันดับท็อป 1,000ท็อป100ท็อป50อะไรนี้ผมก็ให้แม่ดูตลอดแล้วพอให้ไปดูเรื่อยๆจนแบบท็อป100แล้วมันก็แม่ก็เริ่มไม่พูดอะไรแล้วครับไอ้ท็อป100นี่คือท็อป100ของ global หรือว่าของเอเชียใช่ก็ผลงานมาให้เขาดูเรามีอะไรเราไม่ได้พูดไปเรื่อยว่าแบบเป็นอะไรที่เลวไหลครับมีผลงานให้เรียกว่ามีหลักฐานให้ดูเป็นกิจลักษณะใช่แล้วก็เอาพวกซูเมลอะไรครับซูเมลเป็นเหมือนนักแข่งที่ได้แชมป์ตอนอายุ15ที่ได้แชมป์ที่16 17มั้งครับจำไม่ได้แต่ว่าได้แชมป์ตอนเด็กก็เลยให้แม่ดูแม่ก็เริ่มศึกษาวงการอีสปอร์ตก็เลยแบบไปเรื่อยก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้ครับเรามีเล่นเกมอื่นก่อนไหมหรือว่าชีวิตเราเนี่ยมันกลายเป็น proplayer.a2 จนชีวิตมันไม่เหลืออะไรแล้วมันเล่นอยู่เกมเดียวอะเรามีโลกก่อนหน้านี้แล้วแบบเราเป็นเด็กเรียนเก่งไหมผมอยากรู้ว่ามันต้องมีแบบแทร็กของความเป็นพรสวรรค์หรือจีเนียสอะไรบางอย่างไหมก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้อ๋อตอนเด็กๆเคยเล่นเกม Get Am ครับเล่นจนถึงท็อปเซิร์ฟอยู่แบบสิงโตทองหรืออะไรสักอย่างครับเล่นเกมต่อสู้เก่งตั้งแต่7-8 ขวบมีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กแล้วใช่แล้วเรื่องเรียนอะได้เกรด4ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.6ครับพอเข้าม.1ก็สอบได้ที่5ของโรงเรียนนะครับประมาณที่5แต่ว่าพอไปเรียนได้ที่โหลเพราะว่าผมขี้เกียจไม่ส่งงานใช่ครับหัวดีแต่ว่าเป้าหมายมันมาเหมือนพี่บวงก็คือไม่ทำเหี้ยอะไรมึงตัดหูกูก็ได้อะแต่ว่ามึงเอาเกมมาวางไว้กูยอมเสียหู
แลก ใช่ใช่ แลกหูไหม ใช่ครับ คนเลวนี้มันต้องแลก ไม่แลกไม่แลกครับหนักครับปักได้ยินข้างเดียวไม่ไหวพี่อันอื่นก็ได้ครับ ไม่หูรูอะเสียงมันเข้าได้แค่ไม่มีปีกใบเฉยตัดออกไหมอะ ก็ไม่เอาพี่ ไม่เอา มัน นะ ดูเป็นพิการแล้วพี่อย่างนั้น ไม่เสร็จโอเค แล้วรายได้มันมาจากยังไงครับจากไปร่วมแข่งกับทีมเหรอฮะ ตอนที่ออกเรียนปุ๊บก็เหมือนมีสปอนเซอร์ทีม MS เซอร์เบลัสครับเป็นทีมคนไทย ของพี่ทูก็ให้เงินเดือน 12,500 ครับออกโรงเรียนปุ๊บก็มีเงินเดือนเลย คือเราไปอยู่ทีมเขา ใช่ครับอยู่ทีมเขา แล้วตอนนั้นไปเล่นในตำแหน่งไหนฮะ หรือว่าเป็นตัวสำรองยังไง เล่นแครี่ครับพอ เข้าไปก็ตึงเลย เมื่อก่อนเหมือนเป็นทีมอัลฟาบูครับคือมีพี่คนหนึ่งครับเหมือนติดสอบอะครับแล้วผมเป็นสแตนด์อินก็สแตนด์อินคือเหมือนเล่นแทนนะครับแล้วก็ได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์นั้นของประเทศไทยได้เงินมา 30,000มั้งตอนนั้นเขาก็เห็นแววว่าผมเล่นดีตอนนั้น มีชื่อเสียงขึ้นมาใช่ไหม ใช่ เพราะว่าไปแซนด์อินแล้วได้แชมป์มา แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อจากจุดนั้นปุ๊บมันไปยังไง ก็อยู่ทีมพี่ทูก็ MS บลัสได้เงินเดือน 12,000ก็แข่งก็แพ้ตลอดนะครับคือไม่ได้เงินแข่งเลยได้แค่เงินเดือนเพราะว่าแบบแพ้ทุกอย่างแบบ โอ้ ไปแข่งอะไรก็แพ้ แล้ว ใช่ มันไม่ทำให้อีโก้เรามันบอบช้ำเหรอบอบช้ำไม่มี ก็ แบบ ไม่ครับ ไม่เหรอหน้าด้านนะลุยต่อ ความคิดตอนนั้นจริงๆก็คือแบบทีมเราไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้น ทีมเราไม่ไหว ก็เป็นแต่ก็ยังเชื่อในตัวเองว่าตัวเองเก่งตลอด โอ้ความคิดมันแบบนี้ก็คือว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กูประมาณนี้ ใช่ผมว่าถู เพ ก ราะ นะ ว่าตอนนั้นผม อันดับ 1ในเซิร์ฟแล้วครับแต่ว่าไปแข่งที่ไหนก็ ไม่ แพ้ มา หมด ขึ้นท็อปแล้ว แต่ว่าแพ้ทุกอันก็เลยแบบไม่ใช่เราหรอกมั้ง แล้วจากที่กินแค่เงินเดือนเป็นแบบว่าค่าแรงแต่ว่าแพ้ตลอด แล้วสเต็ปต่อไปคือไงมันต้องมีการไปชนะอันใหญ่หรือมันต้องย้ายทีมหรือมันยังไงต่อฮะ จาก MS เซอร์เบลัสแล้วไปยังไงต่อ เพราะ MS เซิร์ฟแล้วครับมันมีจุดเปลี่ยนคือมันมีแข่งในไทยเนี่ยแหละครับ GESC แล้วผมก็อันดับประมาณ5อันดับ6ตอนนั้นผมก็พิมพ์คุยกับโปรเพลเยอร์เกาหลีครับที่ชื่อ Forest ผมก็บอกถ้ากลับมาครั้งหน้าแล้วเราเจอกันแล้วผมอันดับ1ให้เอาผมเข้าทีมนะหรืออะไรสักอย่างประมาณอันดับ5มั้งครับแล้วพอกลับมาประมาณหลังจากนั้นประมาณ 3-4 เดือนเขาแบบโดนเตะโดนไล่ออกจากทีมแล้วเขาก็กลับมาเกาหลีเขาก็เลยเจอผมพอดีแล้วก็ผมทำตามที่พูดนี่หว่าก็เลยเอาเข้าทีม เดี๋ยวนะไอ GSC นี่ทัวร์ที่ไม่จ่ายตังค์วะ ใช่ครับมันมีแข่งช่วงนั้นแล้วไอ้พวกเกาหลีมา คืออะไรพี่วง J-Storm ไม่เข้าใจต้องอธิบาย ทัวร์ดอทในไทยอ่ะมันจะมีอยู่ทัวร์หนึ่งชื่อว่า GESC ที่ทุกคนจะจำได้เลยทั้งนักกีฬาทั้งนักพากย์เพราะว่าแม่งไม่จ่ายตังค์ใครเลย ซึ่งทัวร์นั้นน่ะกูเกิดได้ไปพากย์เลยเว้ยสุดท้ายเขาไม่เลือกกูไปพากย์กูจำได้ว่าไฟได้ไปพากย์จนทุกวันนี้ไฟก็ยังไม่ได้เงินค่าพากย์ แล้วนักเล่นได้ตังค์ป่ะ คนเล่นไม่น่าได้ครับ พี่บินอัลฟาเลนก็ไม่ได้ พอตอนนั้นพวกนั้นนี่เก่งมากเลยครับฟอร์เรฟนี่เคยเป็นเหมือนแบบไปทีไอมาแล้วหลายครั้งคือไปชิงแชมป์โลกมาแล้วหลายครั้ง ก็เลยไปคัดจากที่ตกรอบแรก64ทีมครับคัดจนไปถึงรอบชิงอยู่ดีๆไม่เคยชนะแม้กระทั่งเข้าไปอยู่ในรอบ8ทีมสุดท้ายก็ชนะจนเข้ารอบชิงแล้วพอหลังจากเข้ารอบชิงก็พี่แจ๊บฟนาติกทีมฟนาติกพี่แจ๊บเป็นคนไทยที่เล่นดอทเก่งแครี่พอดีผมก็เลยได้โอกาสตอนนั้นเข้าฟ มัน นา ก็ ติก คือเป็นช่วงที่แบบเริ่มโกอินเตอร์แล้วใช่ไหม ใช่ครับ หมายความว่าจากทีมไทยแล้วก็ไปอยู่ทีมเกาหลีอย่างนี้เหรออันนี้ผมเข้าใจถูกไหมเนี่ย ใช่จากทีมไทยไปทีมเกาหลีแล้วสมมุติถ้าผมอยู่เกาหลีต่อทีมนั้นคือT1ครับแต่ผมไม่รู้นะตอนนั้น ไอทีมที่เราไปอยู่นั่นคือทีมT1ที่ว่าดังๆที่อะไรเฟกเกอร์อยู่เนี่ยก็คือทีมที่เราเคยไปเริ่มฝึกอยู่ซ้อมอยู่ประมาณนานแค่ไหน ประมาณเดือน2 เดือนครับจำได้ว่าอยู่ตรง แป๊บเดียวนี่ ใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวทีหลังผมก็มาเข้าT1อีกทีแต่ว่าแบบตอนนั้นผมไม่รู้ว่ามันคือT1ผมแค่คิดว่าไอ้คนนี้เก่งแล้วผมก็แค่ไปแต่ไม่รู้ว่าคนที่เป็นสปอนเซอร์เบื้องหลังคืออะไร มันแค่สั้นๆนะแล้วพอมันสั้นๆแล้วมันยังไงต่อล่ะ ทัวร์ทีไอคือมันจะเป็นรอบคัดสุดท้ายแล้วทีนี้ผมก็แค่เล่นแค่ตรงนั้นนะครับมันแค่1ทัวร์นาเมนต์1ก็เลยแบบแป๊บเดียวแต่แค่นั้นคนก็เห็นแววแล้วครับ ส่วนใหญ่บางทีผู้เล่นดอทมันแบบว่าเปลี่ยนตัวกันบ่อยใช่ไหม ใช่ โดยเฉพาะช่วงแบบเปลี่ยนซีซั่น ใช่ครับ มันไม่ได้เป็นซื้อตัวเหมือนนักกีฬาเหรออันนี้คนภายนอกมองเข้าไปนึกว่ามันก็จะคล้ายๆเหมือนกับนักกีฬาที่เขาซื้อสัญญากันแบบ3 ปี 5 ปีหรือว่าอะไรไงมันนักกีฬาอีสปอร์ตเขาทำกันยังไงครับพอจะแชร์ได้ไหมตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นปีต่อปีครับหมดปีนี้ก็ปีหน้า หรือไม่บางทีก็กลางซีซั่นคนที่ผลงานไม่ดีก็ออกเร็วอะไรอย่างนี้ครับอีสปอร์ตครับมันตามฝีมือเราเลยคือไปตอนไหนก็ได้มานะครับ แล้ว นักบอลมันยังต้องอยู่ต่อใช่ไหมครับต้องจ่ายให้ครบอันนี้มันไปตอนไหนก็ได้ครับ แล้วพอไปแข่งกับทางทีมเกาหลีกลับมาไทยแล้วสภาวะของเราก็คือเป็นคนไร้ค่ายเหรอ ตอนนั้นเหมือนอยู่ MS บลัสอยู่ครับทีม MSC เขายอมให้มาเล่นฟรีๆแบบว่าให้ลองไปเล่นโกอินเตอร์อะไรอย่างนี้แล้วพอกลับมาผมก็เล่นกับเขาด้วยประมาณพักหนึ่งครับแต่ก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วว่าเล่นกับคนไทยไม่ได้แล้วครับพอเหมือนเราไปได้รับความเก่งจากระดับโลกระดับนั้นนะแล้วพอกลับมาเล่นทีมไทยแล้วผมขอออกดีกว่าพี่ไม่ไหวไม่เอาเงินเดือนเลยงั้นตรงนี้ผมว่ามันก็ต้องตั้งคำถามแล้วว่าพอเราได้ไปสัมผัสระดับโลกมาแล้วพอกลับมาไทยเนี่ยเรารู้สึกว่ามันต่างกันที่ตรงไหน
มันต่างกันที่สกิลเพย์ส่วนตัวของแต่ละคนหรือว่ามันต่างกันที่วินัยในการซ้อมหรือมันต่างกันที่ความสามารถในการสื่อสารต่างกันที่การควบคุมอารมณ์เพราะว่าพี่ว่าพวกนี้มันคงส่งผลหมดใช่ไหมโอ้ทุกอย่างเลยครับทุกอย่างที่พูดสำหรับทีมผมตอนนั้นนะครับอารมณ์แบบวินัยก็ไม่ดีเล่นก็ไม่โหดก็คือทุกอย่างครับอารมณ์ด้วยคนต่างประเทศหรือเกาหลีอันนี้เขาจะค่อนข้างทำอะไรเป็นเป้าหมายอะแบบทำก็คือทำงานครับส่วนใหญ่คนต่างประเทศแต่คนไทยมีมึงเพื่อนกูมึงด่ากูไม่ได้มึงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ควรมาว่ากันมันมีความเป็นพี่น้องสูงครับก็เลยทำงานยากมีส่วนที่ว่าเป็นปัญหาจากเราด้วยไหมหรือว่าถามแบบว่าแฟร์ก็มีครับเพราะว่าผมก็แบบสมมติถ้าเพื่อนกากหรือเล่นไม่ดีผมก็ช่างมันแล้วผมก็เล่นแรงเลยกดหาแมตช์เลยครับอารมณ์แบบไม่คุยครับประมาณนั้นโอเคอันนี้คือมันก็นานแล้วใช่ไหมเป็นช่วงพีคของ23 Savage ไหมไม่พีครับตอนนั้นเป็นแรกๆเลยครับถ้าเพื่อนกากก็ช่างมันแล้วก็เล่นของเราแค่นั้นแหละก็คือไม่คุยไม่แนะนำไม่สอนครับเพราะผมก็ไม่รู้ตำแหน่งอื่นผมรู้แค่วิธีเล่นแครี่ผมรู้แค่ตำแหน่งของผมนะครับผมแบบไม่ใช่คนที่เป็นโค้ชที่มาสอนใครแต่ผมแค่แชร์แค่เรื่องของตัวเองครับพอไม่ดีก็ช่วยอะไรไม่ได้เชี่ยเรียกว่าเป็นแบบว่ารู้นี่คือตำแหน่งกูสนใจตรงนี้อย่ามาจะให้กูคิดเรื่องอื่นกูต้องการจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดพี่บัวเข้าใจความรู้สึกนี้ไหมเนี่ยแครี่เพียวอะชีวิตเกิดเพราะเป็นแครี่ผมว่าหลายๆคนมันก็เป็นแบบนั้นนะคือเอาจริงๆต้องบอกว่าคนที่มันแบบว่ามีความรู้รอบด้านน่าจะหายากมากกว่าปะโดยเฉพาะคนที่มีความรู้รอบด้านแล้วสอนคนอื่นได้ด้วยแนะนำคนอื่นได้ด้วยว่าจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละคนอยู่ตรงไหนโอเคหายากครับตอนนี้สถานการณ์คือทรีไม่ค่อยอยากเล่นกับทีมคนไทยแล้วพอไปเล่นกับเมืองนอกแล้วเริ่มติดใจฝั่งนู้นแล้วจากโพสิชันตรงนี้เราไปถึงช่วงพีคของ2323 Savage นี่มันแปลว่าอะไรมีความหมายไหมเนี่ยคือตอนเด็กๆผมชอบฟังเพลงแรปครับแล้วมันมีแรปเปอร์ชื่อ21 Savage แล้วตอนนั้นมันร้องเพลงแบงค์กับเขาแล้วผมก็เขาชื่อนี้แล้วกันเปลี่ยนจาก21เป็น23ก็คือเหมือนก๊อปปี้เขาแล้วเปลี่ยนเลข3เพราะว่าเราชื่อทรีเหรอใช่ครับเพราะผมชื่อเล่นชื่อทีก็เลยเปลี่ยนเป็นทรีไหนทรีที่แปลว่าต้นไม้หรือทรีเลข3ทรีลูกคนที่3ครับลูกคนที่3ก็เอาชื่อนี้มาเล่นไปถึงจุดพีคยังไงฮะหลังจากที่เริ่มเบื่อทีมไทยแล้วก็พอไปอยู่ฟนาติกก็ได้เรียนรู้เยอะขึ้นครับพี่แจ๊บเก่งมากตอนนั้นแล้วก็สอนเยอะแล้วก็เล่นกับ3ไอพี่บอกน่าจะรู้จักไอซ์ไซส์ตำนานคนนึงเลยแบบเหมือนได้ไปเล่นกับคนที่เก่งที่สุดเลยแบบอัปเกรดทีเดียวครับดีเจอะไรเงี้ยเก่งที่สุดก็เลยแบบได้เรียนรู้เยอะหลังจากนั้นก็แบบสบายเลยครับเพราะว่าแบบว่าพอเราเล่นคนเก่งเราก็ทำตามเขาอย่างเดียวใช่ไหมครับทำตามคำสั่งเขาแล้วก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุไม่ต้องคิดถึงเรื่องคนอื่นแล้วมีเรื่องเล่าหนึ่งครับคือทัวร์นาเมนต์แรกของผมครับก่อนหน้านั้นผมคิดมาตลอดว่าแบบการชักช่วยให้แบบว่าเพอร์ฟอร์แมนซ์ดีครับ What การชักหมายถึงยังไงคุณแม่ดูหรือเปล่าชักก่อนแข่งชักคุณแม่ดูหรือเปล่าไม่เป็นไรครับพูดได้นะคุณแม่ขออนุญาตนะขออะไรนะน้องมันอยากเราอุทาหรณ์อุทาหรณ์เป็นตอนเด็กเราไม่มีความรู้ใช่ครับเป็นไงนะแล้วตอนนั้นก็คือแบบมันจะแข่งรอบสุดท้ายครับถ้าแพ้นี่คือตกรอบเลยท็อป12อันนี้คือเมเจอร์คือมันรวม16ทีมที่แบบ16ทีมที่เก่งที่สุดในโลกแล้วครับมารวมอยู่ในทัวร์นาเมนต์ที่เฉิงตูตอนนั้นผมก็คิดว่าแบบเดี๋ยวเราจะตกรอบแล้วขอใช้สูตรของเราแบบสูตรที่ผมก็เลยชักก่อนแข่งอันนี้คือไม่คืออัลติเมทสกิลเหรอวะใช่ไม่แล้วถามที่มาที่ไปได้ไหมว่าเราไปได้ความรู้นี้มาจากไหนเราเคยลองมาก่อนแล้วมันเวิร์กมันทำให้เราแบบว่ามีสมาธิโฟกัสมากขึ้นใช่ตั้งแต่ตอนเด็กตอนออนไลน์ครับมันไม่เหมือนงานแลนเนาะงานแลนมันยิ่งเหนื่อยยิ่งโลกงานแลนคือแบบต้องไปเล่นแล้วเห็นหน้าศัตรูอยู่ข้างหน้าเราเลยครับแล้วต้องไปเซตอะไรที่สเตเดียมอีกมันใช้แรงกายเยอะเป็นงานแลนคือหนักเลยครับแบบมือสั่นแบบโลกอะครับแต่พออยู่บ้านมันไม่ได้แบบอยากชักเบ้าไม่ใช่นะไอ้ที่มือสั่นนี่คือยังไงนะมือสั่นคือเหมือนมันเหนื่อยหรือมันเพลียหรือมันอะไรสักอย่างครับตัดสินใจก็ไม่ดีพอเสร็จอะครับไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันแล้วอะไรนะผมก็ไม่ทำเลยใช้วิชาก่อนแข่งนะครับอันนั้นคือแบบก่อนแข่ง1 ชั่วโมงเลยผลออกมาเป็นยังไงหลังจากที่ทำการว้าวไป1 ทีก่อนแข่งก็แพ้อยู่ดีอ้าวไอ้เชี่ยแล้วจะแนะนำทำหาอะไรล่ะเรื่องเนี้ยเลยทำไม่อยากทำตามครับมันใช้ไม่ได้จริงนะใช่ไหมพอดีเลยผมมีคำถามอยากจะพิสูจเรื่องนี้มานานแล้วทฤษฎีความเชื่อที่ว่าเด็กที่มันติดเกมแล้วมันเล่นเกมเก่งๆเนี่ยเพราะว่ามันมีเทสโทสเตอโรนไอฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนนักล่าฮอร์โมนหมาป่าฮอร์โมนกระต่ายในพงไพรมันเยอะไงแล้วผมมีแค่1แซมเปิลก็คือพี่บวงเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ฝีมือในการเล่นเกมผมไม่รู้ว่าคุณมองไงแต่ว่าโลกของผมโลกคนธรรมดาเนี่ยเขาเล่นเก่งมากและพี่บวงเนี่ยค่าเฉลี่ยเขาจด Data เขาก็คือเดือนนึงเนี่ยประมาณ64ครั้งเชี่ยจริงป่ะเดือนล่าสุด60มั้ง23 Savage ระดับโลกเนี่ยหนักขนาดไหนอาการ30 ครั้งครับทุกวันถ้าสิงหาคมก็31เดือนที่มีคมก็31มันก็ไม่
แสดง แต่ ว่า ว่าพี่บอกคือวันละ2เลยเหรอครับ ไม่วันละ ใช่ 2นี่คือคุณคิดเป็นค่าเฉลี่ยแต่คุณต้องนับว่าจริงๆแล้วอ่ะบางวันพี่บุ๋มมันไม่ว่างเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันคือวันละ4บางวันก็คือไม่ได้ทำอะไรมันต้องเอาไอ้ตัวเยอะๆอะถั่วเฉลี่ยไอ้วันที่ไม่ได้ทำเพราะว่าวันนั้นไม่สะดวก บางทีมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับแบบความสามารถในการหักห้ามใจตัวเองด้วยไงผมอาจจะมีความต้องการพอๆกับคนอื่นแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยมีความหักห้ามใจในตัวเองเท่าไหร่มันเหมือนมันนั่งอยู่บ้านมันว่างๆมันก็ว่างๆมันก็ว่าวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เรื่องหักห้ามใจไม่ครับผมชอบแบบว่าทำแล้วนอนครับมันสบายถ้าไม่ทำแล้วจะนอนไม่หลับมันจะมีสารอะไรสักอย่างมาครับที่ผมคิดเอาเองว่ามันมีไม่รู้มันมีหรือเปล่านะมันทำแล้วนอนสบายครับ เหมือนแบบมันทำให้ผ่อนคลายก่อนนอน ใช่ สรุปว่าทฤษฎีผมนี่ไม่ถูกนะว่าความเข้มข้นของเทสโทสเตอโรนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าอย่างพี่บวกระดับแบบว่าวันละ 3-4 เนี่ยcognitive service มันต้องแบบจัดวันละ20 กว่าทีอ่ะมันต้องไปเรื่อยเพราะนั้นถ้าเกิดว่าอันนี้คือผิดไม่ใช่มันใช้อย่างนี้แอปพ เมื่อ ลายไม่ ทำถ ได้ ลอกแล้วแบบนั้นอ่ะ ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น พี่บุ๋มมึงคิดดูว่ากูอะ MMR กูน่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ 2,000 กูไม่รู้ว่ากูเท่าไหร่ด้วยซ้ำพี่บวงเท่าไหร่นะ 5,000 มึงนั่งคุยกับ 16,000 อยู่อะแล้วคิดดูว่าเวลาตอนนี้แม่งหงุดหงิดอะแม่งเครียดอะแม่งแพ้อะแม่งนั่งอยู่ในห้องคนเดียวอะอยู่ห้องคอนโดคนเดียวโอ้โหแม่งถ้าแม่งหงุดหงิดอะแม่งทำเชี่ยอะไรมันก็เละเทะอะกูว่า เข้าไปห้องแม่งกลิ่นคาวเต็มอะกูว่าดูทรงแล้วใช่ไหมใช่เลยยิ้มอย่างนี้ใช่เจน มึงคิดไปเองแล้วมึงลดทรงน้องแล้ว ลดทรงน้อง เอาใช่เวลา เพื่อพี่เครียดมันทำอย่างอื่นได้ไม่ต้องชักอย่างเดียวพี่ ใครเครียด ไปออกกำลังกายเป็นหรือไม่ก็เล่นใหม่ฮะปกตินักแข่งเวลาเครียดเขาก็เล่นใหม่ครับเขาไม่เสร็จมานั่งชักครับ อ้าวเห็นน้องนะน้องแนะนำมา ทา ทาง ง รู้สึก นี้ ว่าแบบที่กูต้องชนะว่ะกูต้องเล่นต่ออะไรอย่างงี้ สรุปว่าเรื่องนี้ไม่ช่วยให้การแข่งขันดีขึ้น แม้เราจะไปเล่นอยู่กับพี่แจ๊บ ใช่ครับ ใช่ตอนนี้ไหม ไม่ ที่เรา MMR 16,000 ไม่ใช่อยู่ดีครับไม่ใช่ แล้วมันยังไงมันไปยังไงต่อนะ จุดไหนมันเป็นจุดพีคของ อ๋อ อาชีพเรา ถ้าพีคที่สุดก็ตอนทารอนครับก็อยู่กับพี่แจ๊บเนี่ยแหละครับแต่ว่าตอนแรกอยู่จากฟนาติกแล้วผมก็ออกจากฟนาติกแล้วไปอยู่ทีวันตอนทีวันก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เพราะได้ที่3แล้วก็ได้แชมป์ครั้งแรกเป็นรายการออนไลน์ครับแต่ก็มีทีมเก่งเยอะได้แชมป์ครั้งแรกก็เป็นคนไทยคนเดียวตอนนั้น โอ้ แต่พอมารวมกับพี่แจ๊บที่ทารอนอีกรอบก็ได้ที่3เกือบคล้ายๆทีไอครับตอนนั้นคือจุดพีคสุดแล้วครับ เชี่ยแล้วการที่มันได้ MMR ขนาดนั้นมันก็คือมันไม่มีทางอื่น เพราะว่าคุณต้องนั่งเล่น .A แบบทั้งวันทั้งคืนนั่นคือชีวิตของน้องทรีเหรอคือวันๆทำอะไรฮะรูทีนช่วงพีคๆอ่ะไม่มีทำอะไรเลยไหมต้องมีออกกำลังกายไหมมีพบเพื่อนไหมหรือว่าเล่นเกมแม่งตื่นยันนอนมันเป็นยังไงชีวิตของเรา ก็เล่นเกมตื่นยันนอนอย่างเดียวครับไม่ออกกำลังกายตอนนั้นแบบไม่สนอะไรเลย แต่ก็มีคุยกับส่องสาวในทวิตส่องไปนู่นไปนี่ดูสาวไปเรื่อยแต่ก็แบบพิมพ์ออนไลน์อะไรอย่างนี้ครับ มีช่วงที่แบบติดสาวไหม ต้องมีบ้างแหละ มี เชี่ย ครับ เอ้ยดูหน้าขนาด มี นี้ มีแต่ว่า ยังไง แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนั้น แล้วช่วงที่ติดสาวมันทำให้ฝีมือดรอปลงไหม ก็ดรอปครับเพราะว่าแบบ ไม่มีแรงอ่ะ ไม่ใช่แบบวิธีที่ผ่านมาของผมมันก็เป็นเหมือนเราทำอะไร100%กับเกมนะทุกอย่างแต่พอเรามีแฟน เราก็ พ ไม่ อเราโต 100% ขึ้นเราก็ต้องเริ่มเอาเวลาตรงนั้นไปดูแลคนอื่น ดูแลคนรัก แบ่งเวลาครับคือไม่มีทางที่ผมจะเล่น100%แล้วไปจีบผู้หญิงคนไหนแล้วเขาจะยอมคุยกับผมหรืออะไรอย่างนั้นในช่วงแรกๆนะครับสมมติถ้าเราค่อยๆปรับมันก็อาจจะยังได้แต่พอช่วงแรกๆมันต้องใช้ effort เยอะในการคุยกับใครบางคนก็เลยแบ่งเวลาจาก100จากดอทก็เหลือแบบ70 30 60 40อะไรอย่างนี้ก็เลยดรอปลงปกติก่อนนอนผมจะคิดว่าแบบลาดคีปจะต้องทำยังไงถ้าเดินมาเจอตัวนี้ถ้าเจอแมทอัพนี้ตัวนี้มันฮีโร่มันเยอะครับก็นั่งจินตนาการเหตุการณ์ไปเรื่อยว่า ถ้าเจอเราจะทำยังไงอะไรอย่างนี้ครับแต่พอมีแฟนหรือชอบใครบางคนเราก็กลับไปคิดแทนว่าจะพาเขาไปกินข้าวที่ไหนดีจะเอาอะไรให้เขาดี ล็อกสมองนะใช้คำนี้ได้ไหมเนี่ย ความคิดมันเปลี่ยน มันก็ไม่ใช่คำว่าล็อกหรอกครับมันก็เป็น คือความรักมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียแล้วกันครับมันก็มีความสุขในอีกแบบ พี่ขอย้อนกลับไปตรงตะกี้นิดนึงที่เราแบบมานั่งคิดว่าเราลัดคีปจินตนาการในหัวอะไรเงี้ยอย่างนักแข่งที่เขาเล่นเกม FPS อ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าตื่นมาก็จะเล่นเหมือนอยู่ในห้องเล็งเป้าวอร์มมืออะไรเงี้ยก่อนที่จะไปเล่นห้องจริง อย่างของ ครับ ดอทนี่มาถึงเราแบบมานั่งฝึกลัดคีปอะไรอย่างงี้ไหมมีไหมต้องซ้อมทุกวันหรือว่าเราก็กดเล่นหาห้องเล่นกับคนอื่นเลย ถ้าเป็นปกติก็แค่กดหาห้องเล่นครับ แต่ถ้าสมมติไปแข่งที่แลนนี้ก็ต้องฝึกลาทิปเพราะว่ามันไม่มีเวลาทำให้คุ้นชินกับคีย์บอร์ด หรือสถานที่ก็ไปฝึกลาทิปในงานแทน พี่อยากจะเจาะลึกนิดหนึ่งว่าไอความละเอียดในเรื่องการลัดคีปเนี่ยเราฝึกละเอียดขนาดไหนคือเราต้องมานั่งจำไหมว่าถ้าสมมติคีปมันอยู่ในป้อม ตอนนี้กี่นาทีเลือดคีปเท่าไหร่ป้อมตีเท่าไหร่ตัวเราตีเท่าไหร่เราต้องนับไหมว่าคีปฝั่งเรามี2ตัวต้องให้คีปตีกี่ทีป้อมตีกี่ทีเราถึงจะลัดคีปได้
เราต้องตีทีหนึ่งไหมเราถึงจะละทีได้มันละเอียดถึงขนาดนั้นไหมหรือว่าเราใช้ฟีลเอาคือตอนแรกก็ต้องอย่างนั้นนะครับต้องจดจำไปก่อนว่าถ้าป้อมตีอันนี้ทีหนึ่งเราต้องตีทีหนึ่งมันจะมีสมการที่มันแบบได้100%อยู่ครับแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดแล้วเพราะมันเป็นความรู้สึกแล้วมันก็แบบแค่ช่วงแรกๆเอาทฤษฎีแล้วก็สุดท้ายก็เป็น feeling ใช่ครับรายละเอียดเกมมันเยอะถ้าเราแบ่งสมองมาใช้ตรงนี้เยอะมันก็จุดอื่นมันก็จะคือเกมมันแบบรายละเอียดตลอดเวลาครับวางแผนตลอดถ้าเราคิดเรื่องเลนมากๆตรงกลางเกมเลดเกมมันจะเป็นอีกแบบเราต้องมองให้ไกลมองให้ภาพใหญ่กลับไปที่เส้นเรื่องฮะแล้วยังไงต่อครับหลังจากที่เนี่ยฝึกฝนยังไปไม่ถึงพีคผมอยากรู้ว่ามันไปถึงพีคช่วงไหนของ23 Savage เนี่ยหลังจากที่แข่งอยู่กับ TI อีกสักพักหนึ่งแล้วพอไปอยู่T1ก็เหมือนผมชอบโดนเอาออกครับตอนอยู่ Fnatic ก็โดนเตะออกจากทีมครับพอไปอยู่T1ก็เป็นคนที่โดนเตะออกจากทีมชีวิตก็ค่อนข้างเซ็งนะครับเพราะแบบโดนเตะอยู่ได้แล้วผมก็เลยได้ชวนเข้าทารอนพอเข้าทารอนผมก็เหมือนไปเริ่มทุกอย่างใหม่ไปเริ่มจากทีมที่ไม่มีอะไรเลยครับก็เลยไปชวนพี่คิวที่เป็นคนไทยอีกคนทำทีมด้วยกันมาตั้งแต่แบบอยู่Division 2 Division 2ก็เหมือนแบบเมื่อก่อนมันเล่นเป็นเหมือนลีกอะครับทีมมันจะมีDivision 2 Division 1ผมก็ทำตั้งแต่อยู่ Division 2จนขึ้นไป Division 1แล้วก็ได้ไปแข่งเมเจอร์ได้ไปแข่ง TI แบบจากทีมที่ทำกันเอง3คนกับมีโคโตะอีกคนก็ไม่ได้เล่นกับพวกเวเทเลนแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ตอนที่เริ่มทำทีมใหม่กันเนี่ยแล้วมีรายได้มันอยู่ยีแบบว่าพอแบบยาไส้กินข้าวทุกวันไหมหรือว่ารายได้ดีแล้วตอนนั้นเป็นยังไงสภาวะชีวิตอายุเท่าไหร่นะทำทีมใหม่ตอนนั้นน่าจะ20ครับ4 ปีที่แล้วเองเรื่องรายได้ก็แบบ6หลักครับแค่ไปอยู่แบบฟานาติกก็6หลักแล้วครับมันก็เลยสบายตอนนั้นสบายแล้วผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมากครับจำได้เลยครับแบบเพื่อนร่วมทีม3ไม้ครับมันเก่งมากมันก็แบบทีได้เงินมาครั้งแรกก็ซื้อหลุยส์วิกตองไหมผมก็ซื้อแค่นั้นแล้วก็แบบไม่ได้ใช้โดนผู้ใหญ่ขายครับตอนนั้นมันก็ซื้อแค่อะไรแบบนั้นครับของแพงๆที่แบบเราซื้อมาแล้วก็แค่นั้นแต่ที่เหลือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่แบบเดี๋ยวนะไอตอนที่อยู่เฟนาติกเนี่ยเดือนละ100,000 กว่าก็คือยังไม่พีคเหรอใช่ครับยังไม่เชี่ยเฮ้ยแล้วพอมาทำทีมเองนี่มันได้ตังค์เท่ากับตอนอยู่ทีมอื่นไหมเนี่ยเขาก็ขึ้นเงินเดือนให้นะครับตอนนั้นเพราะว่าเหมือนเรามาจากทีมที่เขาเห็นค่าว่าแบบผมเป็นคนที่สูงแล้วลงมาเล่นกับทีมที่น้อยกว่าเขาก็เลยให้เพิ่มโอเคแล้วที่มีคิวกับมิโกโตะใช่ไหม3 คนแล้วก็ไฮกับเคปิก็เก่งมากๆครับเคยได้ที่2 TIแต่ตอนนั้นเหมือนเคปิเขาอายุเยอะแล้วเริ่มโรยลาเราใกล้มาถึงเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์ที่เป็น Talk of the Town แล้วยังใกล้แล้วครับใกล้แล้วเหรอผมอยากไปถึงเรื่องนี้มากเลยจากตรงนี้ไปยังไงต่อฮะผมก็ไปแข่งใช่ไหมก็ได้ที่โหลตลอดก็เลยแบบรู้สึกว่าทีมต้องการกัปตันครับแล้วพี่แจ๊บเป็นคนที่เป็นกัปตันพอดีผมก็เลยติดต่อเขาเลยตั้งแต่ตอนนั้นว่าแบบเอามาเข้าทีมเราใช่เอาพี่แจ๊บมาเข้าทีมเราพี่แจ๊บมาแล้วก็พี่แจ๊บก็มากับโอลิครับโอลิเคยได้ที่3 TIปีที่ผมอยู่T1ก็โอลีก็เป็นคนที่เก่งมากเหมือนกันเป็นคนมาเลเซียก็เป็นเพื่อนสนิทผมจนถึงปัจจุบันก็พอเป็นทีมชุดนั้นก็แบบแข่งไปแข่งมาก็ได้ที่3เฉยเลยครับที่เปรูก็ได้ที่3ที่4บ่อยเป็นตอนนั้นก็แบบคนก็เชียร์กันเยอะครับช่วงนั้นกระแสน่าจะดีมากๆตอนนั้นก็ไปถึงทัวร์ริยาครับเงินรางวัลแบบ20 ล้านเหรียญ500-600 ล้านอันดับ1ได้เท่าไหร่อันดับ1น่าจะได้คนละ30-40 ล้านคนละทีมสปิริตชนะใช่ครับแต่ผมได้ที่3ให้เท่าไหร่ฮะบอกได้ไหมบอกตัวเลขได้ไหมเนี่ยหรือเขาห้ามเปิดเผยเกือบ8หลักแต่ว่าไม่ถึงโอเคอันนี้เป็นก้อนที่ใหญ่สุดอันนี้คือตอนพีคของ23 Savage ถูกต้องไหมใช่ครับอันนั้นดีสุดแล้วครับไปเป็นชนะที่3 1รายการของรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ครับอายุประมาณ21-22ใช่ตอนนั้น21เชี่ยเลยพี่บวงเด็กที่วันๆน่ะชักว่าวกับเล่นเกมอยู่2อย่างไม่มีเฮียเลยแล้วอ่ะได้เงินมาโฟกัสที่เล่นเกมเกือบ8หลักมันรู้สึกยังไงว่ามันเป็นอะไรที่คนอย่างเรามันนึกไม่ออกไอ้เชี่ยพี่บวงพูดตรงมันเป็นอะไรที่มันเวอร์วางมากการที่มึงอยู่อายุประมาณเราปี3ตอนนั้นพี่บวงกับผมอ่ะยังทะเลาะกันอยู่เลยเฮียว่าจะเรียนหนังสือต่อกันหรือเปล่าน้องคนนี้แม่งไปเอาเงินเกือบ10หลักมาแล้วได้เงินมาทำอะไรฮะวางแผนอะไรยังไงหรือว่ากูก็ฝากไว้แล้วกูเล่นเกมต่อมันไม่มีค่าอะไรแล้วมันยังไงเนี่ยไม่ได้ครับตอนนั้นเพราะว่าต้องรออีกประมาณ 2-3 ปีหลังจากนั้นนะครับเมื่อเขาได้เงินมาแล้วเขาไม่ให้ครับแล้วค่อยมาให้อีก2 ปีเขาไม่ได้ให้เราทันทีต้องนั่งให้อีก2 ปีหลังจากนั้นตอนแรกก็โลกกันว่าเราจะได้ไหมอารมณ์แบบเขาเอาเงินผมไปหมุนมั้งครับเท่าที่รู้แต่สุดท้ายก็ได้ครับพอได้มาก็เราก็โตขึ้นแล้วนะตอนนั้นก็ไม่ได้ใช้อะไรก็เอามาผ่อนเอามาซื้อคอนโดนึงก็คือซื้อตอนที่ไปชนะไอรายการใหญ่ตรงนี้ตอนนั้นนี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างอะแชร์ความรู้สึกได้ไหมหรือว่ามันแบบเป็นเด็กเนิร์ดจิวๆเลยหรือว่ามันเสียวยืนหำแข็งอยู่ในงานมันยังไงฮะความรู้สึกตอนชนะคือตอนนั้นผมลีดอัพมาก่อนชนะมันก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นจริงๆนะแมตช์นั้นแข่งรอบชิงสายบนแล้วถ้าผมชนะก็ได้ที่3ผมคิดว่าตัวเองชนะแล้วผมก็เลยไปยืนดีใจก่อนชนะเพราะว่าไอ้ทีมลิควิดนะครับทีมฝั่งตรงข้ามเมื่อประมาณ 3-4 เดือนก่อนหน้านั้นมันชนะทีมผมแล้วมันยืนผมก็เลยจะเอาคืนเดี๋ยวที่ยืน
ช็อตยืนคือช็อตริยัตใช่ครับยืนคือที่ริยัตน้องเร็วไปแล้วคนฟังไม่ทันละไอเหตุการณ์ที่ว่าเป็นพีคของเราอ่ะมันคือเหตุการณ์เดียวกันกับที่เป็น Talk of the Town คือเหตุการณ์เดียวกันเหรอใช่ครับคือเหตุการณ์เดียวกันผมว่าหลายคนทราบเพราะว่าเขาตามมาเขาดูแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบเลยว่าเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่คือถ้าจะให้สรุปเนี่ยมันก็อย่างที่ทีบอกมันเป็นเกมตัดสินสายบนใช่ไหม .A เนี่ยมันเป็นเกมที่แข่งกันตีบ้านมี2ทีมใครตีบ้านอีกฝั่งได้ก่อนฝั่งนั้นก็ชนะแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นคือดูคลิปเนี่ยก็คือเหมือนว่าทีมของฝั่งทีเนี่ยบุกไปตีบ้านอีกฝั่งอยู่แล้วก็ฆ่าฮีโร่อีกฝั่งเกือบหมดแล้วคืออีกฝั่งก็ป้องกันไม่ได้แล้วใช่ไหมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเราจะชนะเกมแน่นอนเราไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วเราก็ปล่อยให้ตัวละครมันตีบ้านไปเรื่อยๆแต่เหมือนอีกฝั่งอ่ะมีตัวเกิดขึ้นมาหรือซื้อเกิดปะเขาพี่ไม่ชัวร์ว่าเขาซื้อเกิดหรือมันถึงเวลาเกิดพอดีซื้อเกิดครับเขาซื้อเกิดแล้วเขาก็วาร์ปมาที่บ้านเราแล้วก็ตีบ้านเราแตกเขาจะเรียกว่าเบสเรสก็คือเป็นจังหวะแข่งกันแล้วว่าใครตีบ้านแตกก่อนกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะสำคัญแต่ว่าเราชะล่าใจเราคิดว่าเราชนะแล้วเราเลยลุกขึ้นยืนเพราะว่าเรานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศัตรูใช่ไหมเราลุกเขาอยู่ฝั่งซ้ายครับมันอยู่ซ้ายขวาแล้วปรากฏว่ามันแพ้มันก็เลยเป็นดราม่าเลยคือคนก็พูดถึงกันเยอะมากใช่ซึ่งอยากให้ทีเกริ่นนิดนึงก็คือทีบอกว่าก่อนหน้านี้คือทีมนั้นน่ะเขาเคยทำกับเราก่อนใช่ครับมันเลยเหมือนว่าเราฝังใจใช่ผมก็แก้แค้นอะไรงั้นทำกูก็ทำมึงคืนอะไรอย่างงี้เมื่อก่อนจะเป็นคนอย่างนั้นครับถ้าใครทำอะไรมาจะรอทำกับไม่ผมว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจยากหลายคนอาจจะรู้สึกแซดก็คือว่ามันเป็นจังหวะที่มันเศร้ามากแล้วมันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเป็นตรงโซนนั้นที่คนรู้สึกเสียดายถูกไหมใช่ครับคือเราทำอะไรคือเรากระโดดขึ้นมาแล้วเราก็แบบดีใจต่อหน้าเขาเหมือนแบบไม่มีอาการเย่อเย้ยกลับประมาณนี้แล้วเกมเปลี่ยนใช่เป็นยังไงเหตุการณ์นั้นหลังจากนั้นเหตุการณ์นั้นมันเปลี่ยนเราไปยังไงบ้างผมก็กอดพี่แจ๊บแล้วก็ร้องไห้แบบขอโทษแบบขอโทษทุกคนในทีมที่แบบทำอย่างแต่พอคุยกับทีมแบบทุกคนก็พูดว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรถ้าไม่ใช่ผมเล่นก็อาจจะแพ้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอาจจะไม่มีโอกาสแบบมาถึงเกมที่3พอผมได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกว่าเพื่อนร่วมทีมเราเชื่อใจเรานี่หว่าแล้วเราต้องแคร์อย่างอื่นไหมวะเนี่ยคือตอนนั้นคือเลื่อนเฟซนี่คือแบบมีแต่คนด่าเป็นในวอลโซนนะพี่แบบมีแต่หน้าตัวเองแต่คือผมค่อนข้างภูมิต้านทานดีอยู่แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้ว่าแบบผมเห็นแล้วจะแย่อะไรอย่างนี้ผมมีดราม่าบ่อยครับแต่ว่าแบบพอเพื่อนร่วมทีมเชื่อใจอะไรอย่างนี้ว่าแบบไม่ใช่ความผิดของผมแบบโค้ดซันเบย์ตอนนั้นก็แบบมาบอกว่าเปิดดูรีเพย์ให้เลยเขาก็พยายามอยากให้ผมแบบรู้สึกดีที่สุดได้แหละต่อให้ไม่ยืนก็อาจจะแพ้ก็ได้มันไม่ได้แปลว่าแบบยืนแล้วแพ้100%เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าถ้าเป็นอีกทางหนึ่งมันจะเป็นยังไงเขาก็บอกว่าทำได้แค่ให้กำลังใจกันไปหลังจากนั้นผมก็เลยแบบเปิดโหมดดาร์กไซด์แล้วกันอารมณ์แบบว่าแบบผมจะทำยังไงก็ได้ให้กลับมาได้ที่3เหมือนเดิมผมคิดแค่ตอนนั้นอย่างเดียวเลยว่าแบบกูจะแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำพลาดกับคนอื่นเลยเพราะว่าหลังจากนั้นก็พอท็อป3ก็ลงมาสายล่างใช่ไหมครับผมก็ชนะอีกทีมหนึ่งก็กลายเป็นท็อป4แล้วก็ชนะทีมท็อป4อีกทีมก็กลายเป็นท็อป3เหมือนเดิมแต่ทีมที่ท็อป4นะที่ผมชนะคือแบบเป็นทีมที่ได้แชมป์ติดต่อกันมา4ทัวร์นาเมนต์ก็ตอนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ดีใจที่แบบได้ชนะอารมณ์เหมือนเราเจอบาร์ซ่าพี่ตอนเมสซี่อย่างนั้นนะทีมผมชนะได้ก็เลยแบบพอกลับมาได้ท็อป3ผมก็รู้สึกว่าเราแบบรีดีมสิ่งที่ตัวเองทำพลาดลงไปแล้วก็เลยแพ้ที่ท็อป3แพ้ลิควิดเหมือนเดิมแต่ว่าสู้ไม่ได้เลยตอนที่เราไปดูรีเพย์เรารู้สึกว่ามันเป็นความผิดเราไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าเชื่อก็อย่างที่โค้ชเขาบอกมันเพราะว่าเราเป็นเพลเยอร์ที่ละเอียดขนาดนี้เราน่าจะดูแล้วก็รู้ว่าเชื่อกูเองหรือว่าถ้าไม่ยืนกูกันได้กูไหวผมไม่ดูครับตอนนั้นผมแบบมูฟออนเลยผมแบบดูแล้วเจ็บใจแล้วเจ็บใจจัดเพิ่งมาดูหลังจากนั้นประมาณ2 ปีอ่ะใช่ครับยังแข่งอยู่ด้วยดูแล้วเจ็บใจเปล่าๆผมเพิ่งมาดูจริงๆ2 ปีหลังจากนั้นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะเกมมันเปลี่ยนไปตลอดแล้วมันก็แมปมันก็เปลี่ยนหลายๆอย่างก็เปลี่ยนทฤษฎีในตอนนั้นก็ใช้ไม่ได้กับตอนนี้ก็แค่ดูเป็นคำๆว่าตัวเองเคยทำอะไรก็เป็นเลกาซี่ของการได้ขึ้นไปยืนจุดสูงสุดของชีวิตณตอนนั้นไปแข่งที่เกาหลีใช่ไหมฮะที่ซาอุดิอาระเบียครับคือมันต่ำสุดแล้วขึ้นไปสูงสุดแบบทีเดียวเลยใช่ซาอุดิอาระเบียครับไปแข่งที่ซาอุอันนี้กี่ปี 2-3 ปีที่แล้ว3 ปีมาครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนตรงตะวันออกกลางเขาแบบว่าดันโดตา2โดยเฉพาะเลยหลังจากนั้นนะฮะ23 Savage คว้ารางวัลระดับโลกสูงสุดของชีวิตเราดำเนินชีวิตยังไงต่อมันมีเส้นทางอะไรให้ทำอีกไหมหรือว่ามันก็คือมองแต่ปีของปีหน้ารายการใหญ่ต่อไปมันก็คือชีวิตมันก็มองแค่นี้แหละก็มีส่วนที่แบบเราจะเอาเงินไปทำอะไรดีแล้วพี่สินนะครับเขาก็พูดกับผมตั้งแต่อายุ18แล้วว่าให้ซื้อหุ้นอะไรก็เลยพอมาตอนอายุ22ก็เพิ่งเริ่มซื้ออะไรเริ่มมาดูนอกโลกเกมมากขึ้นแล้วเริ่มมาเป็นผู้คนปกติแข่งน้อยลงใช่ครับก็ต้องหาวิธีว่าเราจะเอาเงินไปทำอะไรต่อถูกไหม
ไม่งั้นมันก็ไม่มีอะไรทำอยู่ดีครับเพราะว่าแบบมันจะมีอะไรนอกจากซื้อบ้านกับซื้อรถใช่ไหมครับถ้าไม่ได้เอาไปทำอะไรเป็นธุรกิจนะครับหรือใช้ชีวิตผมก็เลยเริ่มดูอย่างอื่นมากขึ้นว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงนี่น่าสนใจคือหลังจากกลับมาถึงวันนี้ประมาณ3 ปีการแข่งจากซาอุเนี่ยเราก็คือเป็นยังไงฮะยังอยู่ในสายงานของการไล่แข่งเก็บเงินไปเลยเป็นอาชีพเราหรือว่าเรากินเงินเก่าหรือว่าเราวางแผนจะทำอะไรอันอื่นใหม่ๆสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง3 ปีที่ผ่านมา3 ปีที่ผ่านมาก็มีทีมตลอดครับไป OG ไปเนเมซิสก็มีทีมมาตลอดจนมาถึงช่วงนี้แหละครับที่ไม่มีทีมเพราะเศรษฐกิจหลายอย่างก็ไม่ดี แต่ว่าก็สตรีมเอาแทนเศรษฐกิจมันกระทบอีสปอร์ตการอยู่ทีมด้วยเหรอมันเกี่ยวข้องเหรอใช่ใช่ก็ตอนที่โลกมันยังไม่มีปัญหาอะไรเงินมันก็ตามนั้นครับทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดแล้วเงินเดือนก็สูงก่อนหน้าที่ช่วงแบบคนจะพูดว่าเศรษฐกิจแย่ครับมันเพิ่งมาแย่ปี2 ปีนี้เชี่ยแล้วอนาคตของ ProPlayer.A เกมในตำนานเกมที่รางวัลแพงที่สุดในโลกตอนนี้เรามองว่ามันคือขาลงของ .A ไหมอนาคตของเราจะขยับขยายไปอยู่ตรงไหนเคยมองเรื่องนี้เคยพูดเรื่องนี้บ้างไหมครับคือที่คิดนะครับถ้าผมไม่แข่งดอทแล้วก็ไม่อยากแข่งเกมอื่นแล้วครับที่อยากทำก็คงแบบไป IRL อะไรอย่างนี้แบบ iShow Speed แต่แบบไม่อยากแข่งเกมอื่นแล้วครับผมจะรักแค่ดอทตลอดไปเรียกว่าในเส้นทางของการเป็นโปรเพลเยอร์ของคนที่แบบว่าโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพื่อจะไปแข่งขันกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเรารู้สึกว่าเราทำมันเต็มที่แล้วเราอิ่มเอมกับมันแล้วแบบนี้ใช่ไหมใช่ขอจบแค่ที่เกมนี้เกมเดียวผมจะไม่เหมือนนักกีฬาคนอื่นที่แบบไปเล่นเกมอื่นผมผมทำอันนี้แค่แบบผมสนุกอะผมเล่นดอทเพราะแค่ว่ามันมีอะไรให้เรียนรู้ทุกวันครับคือทุกเกมมันเป็นเกมใหม่หมดเลยครับดอทสมมติเคาน์เตอร์อย่างนี้มันก็อาจจะแบบเราก็ต้องเอาวิธียิงวิธีเดิมตรงเหลี่ยมเดิมอะไรเงี้ยแต่ดอทคือแบบสมการมันเปลี่ยนตลอดแล้วผมก็แค่รักในตรงที่แบบมันไม่มีวันน่าเบื่อครับเพราะว่ามันมีเรื่องให้ปวดหัวตลอดแต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะแขวนเมาส์ก็คือยังอยู่ในจุดที่เรายังไปต่อได้เรายังมีแพชชั่นยังมีหนทางยังมีแพชชั่นอยู่ก็ทำเหมือนเดิมอยู่ตอนนี้แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แข่งเกมอื่นแน่ๆยกเว้นเอามาให้สัก10 ล้านผู้เล่นไม่แข่งอยู่ดีครับแกอะไรไม่แข่งอื่นแกเล่นหรือเปล่าไปเล่นขำๆก็ได้แต่ว่าถ้าให้ไปแข่งก็คือตอนนี้เราแบบว่าเป็นสตรีมเมอร์แล้วไงใช่ไหมล่ะเขามีช่องทางสตรีมเมอร์ที่มันก็อยู่ได้ด้วยเป็นเหมือนที่หลายๆคนก็บอกว่าเข้าวงการไปเป็นอีสปอร์ตแล้วก็มีชื่อเสียงพอคุณจะแบบว่ารีไทร์คุณก็เข้าวงการสตรีมเมอร์ก็เราก็เอนเตอร์เทนได้ด้วยอะไรประมาณนี้พอผมสตรีมไปสักพักก็มันก็มีข้อเสียอยู่มันเหมือนเราทำเดิมเหมือนเดิมไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับเหมือนอย่างผมเป็นนักแข่งรู้ว่าเป้าหมายคือแชมป์การจะเป็นแชมป์ต้องคัดได้ผ่านมันจะมีเป็นทีละสเต็ปแต่พอเป็นสตรีมเมอร์พอผมแบบว่างใช่ไหมผมก็สตรีมติดต่อกันประมาณ36 วันเลยคือสตรีมแบบ36 วันทุกวัน10 ชั่วโมงแบบไม่พักแบบไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็เลยเข้าใจนี่ก็เป็นงานที่แบบจะง่ายนะแต่จริงๆแล้วมันก็ใช้นั่นเยอะอยู่ครับความอดทนใช้ความจัดการการเบิร์นเอาท์ครับก็คือเราทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆโดยที่ไม่มีเป้าหมายชัดเจนใช่คือเรื่องนี้ผมเคยพูดไปคือ mindset ของคนที่มันเป็นเหมือน mindset คนอยู่ในวงการกีฬากับวงการแข่งขันกับ mindset ของคนทั่วไปคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ซ้ำๆเดิมๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติกับชีวิตเราทุกคนทั่วไปฮะเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนก็สามารถอยู่แบบนั้นได้แต่ว่าคนที่มันอยู่ในวงการกีฬาหรือการแข่งขันต้องแบบว่าเลือดสูบฉีดรุนแรงแบบเซลล์มือสั่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ชินกับโลกตรงนี้ต้องปรับเยอะมากผมเคยดูสารคดีของแอธลีตก็เป็นนักกีฬาเก่าๆที่ผันตัวออกมาทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็จะเป็นพาร์ทของการเปลี่ยนผ่านที่ค่อนข้างทำใจยากสำหรับหลายๆคน mindset ใหม่ในการใช้ชีวิตอนาคตมีแล้วนะตอนนี้ iShow Speed เมื่อกี้ประมาณนี้คือไม่รู้อ่ะก็ทำช่องไปอ่ะตอนนี้ไม่ได้เก็บอื่นแล้วใช่ประเทศไทยมันทำไม่ได้ขนาดนั้นครับอยากลองแบบเดินจีบสาวอะไรขำๆอะไรอย่างนี้อารมณ์แบบปั่นๆรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าสตรีมแบบ IRL มันจะทำให้สตรีมในแต่ละวันมันไม่เหมือนเดิมมันไม่ซ้ำๆอะไรแบบนี้เหรอใช่ครับที่คิดนะแต่ว่าไม่ได้วางแผนถามนิดนึงเรารู้จักไอ้พี่หมื่นไหมเราไม่รู้จักครับรู้แค่ว่าเล่นกล้ามอ๋อเล่นกล้ามโอ้โหถ้าสมมุติว่าอยากไปสาย IRL เนี่ยเดี๋ยวไว้แนะนำให้รู้จักน่าจะพอแบบว่าไปสตรีมกับเขาได้ตัวนี้ตัวโหดได้งานถนัดเขา